ข้อที่1อย่าเข้มแข็งในวันที่อยากร้องไห้อย่ากั้นน้ำตาเอาไว้การเผยความอ่อนแอออกมาบ้างจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นข้อที่2วันนี้คือของขวัญขอบคุณตัวเราเองให้อภัยในเรื่องผิดพลาดปล่อยให้มันเป็นบทเรียนที่จะทำให้เราเติบโตขึ้นข้อที่3คำพูดที่ไม่สามารถพูดกับตัวเองเราจะกล้าพูดคำปลอบใจกับคนอื่นอย่างจริงใจเมื่อเราเคยพูดคำเหล่านั้นกับตัวเองมาแล้วข้อที่4ขอบคุณสิ่งใหม่ๆมองหาความสุขเล็กๆน้อยๆระหว่างทางในการทำตามความฝันอย่าลืมชะลอความเร็วลงบ้างเพื่อเติมความสุขให้ตัวเราเองข้อที่5คำว่าเสมอเป็นคำที่พิเศษดั่งเวทมนต์เราจะรับรู้ได้ถึงความอบอุ่นเมื่อเติมคำคำนี้ตามหลังคำพูดธรรมดาๆเช่นเราเป็นห่วงตัวเราเองอยู่เสมอ